น้องอะไรนั่นนะใช่ไปสิร้านนี้แน่นะใช่ร้านนี้แหละที่เปิดใหม่ปักลงกันเลยรับอะไรดีคะ เอาชาเขียวเนี่ยเอากาแฟแก้วหนึ่ง หวานน้อยนะค่ะใส่ที่ไหนดีเรากลับกันเลยไหมไปสิเก็บตังค์ด้วยค่ะ100 บาทพอดีค่ะนี่ค่ะขอบคุณที่มาใช้บริการค่ะโอกาสหน้ามาใหม่ค่ะเฮ้ยใครลืมโทรศัพท์ไว้อ่ะจริงด้วย เราไปตามหาเจ้าของดีไหมอ่ะ ไปดีกว่าไปค่ะ เฮ้ยแกฉันได้เอาโทรศัพท์มาปะ ก็น่าจะเอามามั้งเห็นใช้อยู่อะ อ๋อสงสัยลืมไว้ในร้านแหละ ไปดูสิ ไปสิ เอาอินนะเขาจับเองนี่ จริงด้วยพวกเธอขโมยโทรศัพท์ฉันเหรอ เปล่านะ พวกเราไม่ได้ขโมย พวกเราแค่จะเอามันไปคืนน่ะ ใช่ใช่ เขาว่าเองไม่ได้เป็นคนขี้ลืมนะ ขออนุญาตนะคะ อย่าเพิ่งเถียงกันค่ะ ลูกค้าสองท่านนี้เดินเข้ามาเห็นโทรศัพท์ของพวกคุณวางไว้ถึงโต๊ะ ลูกค้าสองท่านนี้กำลังจะเอาไปคืนควรใช้เหตุผลในการคุยกันนะคะ เฮ้ยใครลืมโทรศัพท์ไว้อ่ะจริงด้วย เราไปตามหาเจ้าของดีไหมอ่ะ ไปดีกว่าไปค่ะ อ้าวเป็นนี้เองเหรอ งั้นพวกเราขอโทษด้วยนะที่กล่าวหาพวกเธออะ ไม่เป็นไรหรอก พวกเราไม่ติดใจเอาความอะไรน่ะอันนี้โทรศัพท์ของเธอ ขอบคุณพวกเธอด้วยนะ การจะกล่าวโทษใคร เราต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนเสียก่อน ถ้าเราผิดเราก็ต้องยอมรับผิด